ทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำนะครับเป็นขวดพลาสติกขวดบรรจุน้ำดื่ม 1.5 ลิตรนะครับเป็นขวดใหญ่ครับจะนำตัวนี้มาใช้งานกันอีกครับเป็นขยะพลาสติกที่มีเยอะมากจริงๆนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือรณรงค์กลับมาใช้กันอีกครับโอเคครับติดตามชมกันครับจากขวดพลาสติกขวดเหลือใช้ครับผม